ใครที่กำลังจะซื้อ PLC Mitsubishi ไปควบคุมเทอร์โบแต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่น MR หรือ MTD ฟังทางนี้เดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังสำหรับ PLC ของ Mitsubishi นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น MR กับ MT หลายท่านสงสัยว่ามันต่างกันยังไงวันนี้ผมทำสรุปมาให้แล้วนะครับรุ่น MT เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใช้ Transistor Output แล้วรุ่น MR ก็จะเป็นรุ่น Relay Output สองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะครับหลักๆแล้วนะครับถ้าท่านจะไปใช้งานเทอร์โบครับผมก็จะแนะนำให้เป็นรุ่น MT เนื่องจากทรานซิสเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายความถี่ให้กับตัวเทอร์โบได้สูงสุดถึง 400,000 เพาเปอร์เซกนะครับซึ่งสูงมากๆก็จะทำให้เทอร์โบวิ่งได้ถึง 3,000 รอบแน่นอนแต่ถ้าเป็นรุ่น MR นะครับสามารถจ่ายเพาได้แค่เพียง100เพาเปอร์เซกพอจ่ายไปแล้วโดยเต็มความถี่แล้วเนี่ยนะครับก็จะวิ่งได้แค่ประมาณ10 RPM ประมาณ10 RPM เท่านั้นนะครับหลายท่านก็จะถามว่าอ้าวแล้วงั้น MR มันถูกผลิตออกมาทำไมไปใช้งานแบบไหนนะครับผมจะชี้ให้ท่านดูนะครับในตารางนี้นะครับถ้าดูในตารางนี้ท่านก็จะพบว่ารุ่น MT เนี่ยโหลดสูงสุดที่มันจ่ายได้เนี่ยแค่เพียง 0.4 แอมป์ซึ่งน้อยมากๆนะและไฟขาเข้ามันได้แค่30โวลต์30โวลต์เอาไปทำอะไรได้นะครับก็แค่ต่อควบคุมคอยล์รีเลย์หรือว่าแมกเนติกเท่านั้นแต่ถ้าเป็นรุ่น MR เนี่ยสามารถคอนโทรลจ่ายไฟผ่านตัวมันเนี่ยได้ตั้งแต่โวลต์ DC และ30โวลต์จนถึง240โวลต์ AC ได้เลยนะงานก็ง่ายท่านไม่ต้องไปตั้งต่ออุปกรณ์ภายนอกแล้วและตัวรีเลย์แต่ละช่องของ PLC เนี่ยรับกระแสได้ถึง2แอมป์ได้2แอมป์เลยเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าเขาออกแบบรุ่น MR มาใช้งานคอนโทรลระบบแมกเนติกระบบไฮดรอลิกที่ต้องการแค่ออนออฟไม่ต้องการความถี่สูงนะครับออนออฟต่อผ่านได้เลยแต่ถ้าท่านเลือกใช้ MT ไปทำงานแบบนั้นได้ไหมทำได้แต่ท่านต้องระวังเนื่องจากว่า MT มันรับกระแสไหลผ่านได้แค่ 0.5 แอมป์น้อยมากๆนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนต้องเลือกระหว่าง MT กับ MR ดังนั้นท่านต้องรู้ก่อนว่างานของท่านเอาไปใช้ทำอะไรคอนโทรลเทอร์โบ MT คอนโทรลรีเลย์คอนโทรลแมกเนติก MR แค่นั้นเองนะครับแล้วอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่หลายท่านไม่รู้ถ้าหลายท่านมี PLC อยู่ในโรงงานอยู่แล้วนะครับเวลาที่มันเสียนะผมพูดถึงเวลาเสียจะเปลี่ยนนะครับหลายท่านก็จะเห็นว่ามันมีเทอร์มินอลเยอะๆแบบนี้นะเวลาท่านจะเปลี่ยนท่านจะต้องมานั่งถอดสายไหมผมมีวิธีเคล็ดลับครับท่านสามารถขันน็อตนะขันน็อตตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนี่มันจะมีน็อตสีดำๆตรงนี้นะครับเป็น M3 นะขันออกนะครับขันออกแล้วท่านก็งัดมันขึ้นนี่อย่างนี้เลยนะแล้วท่านก็เอานี้สมมติว่าอันนี้มีสายต่ออยู่ท่านก็เก็บไว้นะมันก็จะห้อยๆอยู่อย่างนี้ท่านก็ถอดตัวข้างบนนี้ออกแล้วตัวใหม่มาเสียบแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมขันน็อตเข้าไปอย่างนี้แล้วก็โหลดโปรแกรมครับโหลดโปรแกรมของตัวเก่าเอาเข้ามาใส่ตัวใหม่แล้วก็ใช้งานได้เลยผมเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้นะท่านก็เสียเวลาแค่ประมาณ15-20 นาทีนั่นแหละเครื่องท่านก็กลับมารันได้เหมือนเดิมก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่เราอยากจะบอกให้ทุกท่านได้รู้กันนะครับและถ้าทุกท่านมีคำถามเรื่องเทอร์โบเรื่อง PLC ก็สามารถตัดถามเข้ามาได้นะครับที่ @PSC 2013ตัดถามเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ